วันนี้มาไหว้พระกันที่วัดพระธาตุนะคะมากับลูกสาว2คนค่ะมาเดินพาดูบรรยากาศนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรมั่งอนุโมทนาสาธุรับพรไปกันนะคะเพื่อนๆมีรำมโนราด้วยค่ะของมันเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นนะคะรำมโนรานะคะมีดอกไม้ธูปเทียนถ้าใครมาเจอกันที่ของวัดค่ะแล้วก็มีผ้าที่จะไปห่มพระบรมธาตุนะคะมีกระเบื้องแล้วแต่จะมาเขาเรียกหมาท่อนนะคะวันนี้อากาศปลอดโปร่งดีนะคะมีดอกไม้หน้าวัดก็มีแต่เป็นของชาวบ้านค่ะแต่ข้างในวัดจะเป็นของวัดนะคะนี่เขาทำขนมลาค่ะขนมโบราณของภาคใต้ของเมืองนครนะคะขนมลาค่ะส่วนใหญ่เขาจะทำตอนเดือน10แต่ทุกวันนี้ก็คือทำขายตลอดทั้งปีแล้วค่ะขายให้นักท่องเที่ยวนี่ก็ทำสดๆเลยนะคะน่ากินมาก